เพลงป๊อปที่คนทั้งโลกฟังจนเบื่อหน้าหนีอยู่ๆก็มีเด็กภูเก็ตวัย16 ปีหยิบมันขึ้นมาเสียบแอมแล้วบิดเสียงแตกใส่จนฝรั่งที่นั่งดูอยู่หน้าจอถึงกับบอกว่านี่มันเหมือนขุดเพลงขึ้นมาจากหลุมศพแล้วเป่าลมหายใจใส่ใหม่คุณผู้ชมครับเรื่องนี้ไม่ได้เกิดบนเวทีที่พาซาดิน่านะฮะแต่เกิดในคลิปเก่าที่ถูกทิ้งไว้ในช่อง YouTube มานานแล้ววันที่ 19 สิงหาคมก็มีช่อง Reaction เล็กๆ ชื่อ Just to React ไปขุดมันขึ้นมาดูยอดวิวแค่ 1,600 กว่าเองแต่สิ่งที่คนดูช่องนี้พูดถึงกลับไปสะกิดปมที่คาใจแฟนคลับไทยมาหลายสัปดาห์นั่นคือรูปชายสูงวัยถือกีตาร์ที่แขวนอยู่บนฝาผนังหลังตัวน้องเนเน่เอาเรื่องเพลงก่อนนะครับเพลงที่ว่านี้คือ Dance Monkey ของ Tones and I ศิลปินหญิงชาวออสเตรเลียปล่อยออกมาเมื่อปีคศ 2019 แล้วมันก็ดังแบบไม่มีใครหยุดได้ครองอันดับ1ชาร์ตบ้านตัวเอง24 สัปดาห์ติดอันดับ1ในกว่า38ประเทศยอดฟังบนสตรีมมิ่งทะลุ 3,000 ล้านครั้งแล้วยังทำสถิติโลกเป็นเพลงที่คนกดค้นหาชื่อเพลงผ่านแอปมากที่สุดตลอดกาล36 ล้านครั้งกว่า36 ล้านครั้งนะครับGuinness World Record รับรองให้เลยทีนี้ของแบบนี้มันมีด้านกลับดังมากก็ถูกเปิดมากเปิดในห้างเปิดในร้านกาแฟเปิดในรถตู้เปิดจนคนเอียนขนาดตัวคนแต่งเองเนี่ยยังเคยให้สัมภาษณ์ทำนองว่าถ้าไม่ต้องได้ยินเพลงนี้อีกเลยก็ยินดีฮะเจ้าของเพลงยังพูดขนาดนี้เอาละกลับเข้าเรื่องสิ่งที่ครีเอเตอร์คนนี้พูดถึงมันจึงไม่ใช่แค่คำชมลอยๆเขาหมายถึงว่าเพลงที่ตายไปแล้วในหูคนฟังถูกทำให้มีชีพจรกลับมาแล้วมันทำยังไงคือต้องเข้าใจโครงของเพลงต้นฉบับก่อนนะฮะ Dance Monkey มันเป็นเพลงที่เล่นกับเสียงร้องเป็นหลักเสียงสั่นแปลกๆของนักร้องกับจังหวะเบาๆที่เดินไปเรื่อยไม่มีกีตาร์เป็นตัวชูโรงเลยสักนิดพอเอามาทำเป็นเมทัลตัวคนเรียบเรียงต้องรื้อโครงทั้งหลังเอาท่อนที่เดิมเป็นเสียงสังเคราะห์เบาๆมาแปลงเป็นเสียงกีตาร์แตกๆหนักๆแล้วเสียงร้องก็ต้องเปลี่ยนวิธีออกเสียงใหม่หมดเพราะเสียงแบบเดิมมันหวานเกินจะไปอินคู่กับกีตาร์ที่ตะโกนอยู่ข้างหลังคุณผู้ชมลองนึกภาพแม่ค้าที่ทำแกงจืดมาทั้งชีวิตแล้ววันหนึ่งลูกค้าสั่งให้ทำเป็นแกงเผ็ดหม้อเดียวกันวัตถุดิบเดิมแต่ต้องคิดใหม่ตั้งแต่ก้นหม้อต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับที่ครีเอเตอร์เขาบอกว่าไม่แน่ใจว่าเคยมีใครทำเพลงนี้เป็นเมทัลมาก่อนไหมอันนี้คือคนต่างชาติคนหนึ่งพูดตามความรู้สึกตัวเองแต่ในโลกของคนทำเพลงคอฟเฟอร์มันมีคนทำมาก่อนอยู่แล้วรายที่ดังที่สุดคือลีโอโมราคิโอลีชาวนอร์เวย์เจ้าของช่อง Frog Leaf Studios ที่ทำเพลงป๊อปเป็นเมทัลมาแล้วเป็นร้อยเพลงแล้วก็ทำ Dance Monkey ตั้งแต่ปีเดียวกับที่เพลงออกหนึ่งมีผู้ติดตามเกือบ5 ล้านคนเพราะฉะนั้นน้องเนเน่ไม่ใช่คนแรกแต่ประเด็นมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะฮะประเด็นคือคนที่ทำเรื่องนี้อยู่ก่อนเป็นผู้ใหญ่ที่มีสตูดิโอเต็มรูปแบบส่วนคนที่ทำให้ฝรั่งอ้าปากค้างในคลิปนี้อายุยังไม่ถึง15และทำอยู่ในห้องที่มีรูปแขวนผนังมาถึงรูปนั่นแหละครับนี่คือจุดที่ผมอยากเล่าที่สุดในคลิปพอกล้องตัดมาท่อนที่น้องเนเน่ยืนขึ้นเล่นปุ๊บด้านบนผนังจะเห็นรูปถ่ายผู้ชายรุ่นใหญ่ถือกีตาร์อยู่ครีเอเตอร์ก็เดาไปตามภาษาคนดูว่าเอ๊ะหรือนี่จะเป็นคุณปู่หรือเป็นคนสำคัญของบ้านนี้ทั้งฝั่งของตัวคนดูต่างชาติเขาเดาแบบนี้เพราะมันเป็นภาพที่คุ้นในบ้านฝรั่งปู่เล่นดนตรีพ่อเล่นดนตรีลูกหลานเล่นดนตรีต่อเป็นสายตระกูลปรากฏว่าเรื่องราวของบ้านนี้ไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยจากที่สื่อไทยหลายเจ้าไปตามสัมภาษณ์ครอบครัวอำลอยที่ภูเก็ตภาพที่ออกมาคือบ้านนี้ไม่มีนักดนตรีเลยสักคนคุณพ่อชื่อนรงค์อำลอยทำงานอยู่โรงแรมเป็นคนชอบฟังเพลงร็อกฝันอยากเป็นมือกีตาร์โซโล่ตั้งแต่หนุ่มๆแต่ไม่มีโอกาสเล่นไม่เป็นส่วนคุณแม่ชื่ออ้อมก็คนธรรมดาแล้วน้องเนเน่มาจับกีตาร์ตอน7 ขวบเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะไปสมัครเรียนซัมเมอร์แล้ววิชาการเต็มหมดเหลือแต่วิชากีตาร์มันเริ่มจากเศษที่เหลือแบบนี้เองเพราะฉะนั้นรูปคนถือกีตาร์บนฝาผนังนั้นผมมองอย่างนี้นะมันไม่ใช่ใบรับรองของตระกูลที่ส่งต่อกันมามันคือของตกแต่งในห้องของคนที่รักดนตรีแต่ไม่ได้เล่นเองและมาเห็นลูกสาวทำในสิ่งที่ตัวเองทำไม่ได้คนที่พาน้องไปเรียนที่โรงเรียนดนตรีคนที่ถ่ายคลิปลง YouTube ให้ตั้งแต่ยังไม่มีใครดูคนที่ยืนเฝ้าหมวกอยู่ข้างๆตอนน้องเปิดหมวกที่ตลาดนัดนาคาทุกวันอาทิตย์คือคุณพ่อคนนี้แหละที่เขาลงทุนไปตั้งแต่วันที่ยังไม่รู้ว่าจะได้อะไรกลับมาคุณผู้ชมเห็นความต่างไหมฮะฝรั่งเห็นรูปแล้วเดาว่าเป็นสายเลือดแต่ของจริงมันคือสายที่ขาดและมีคนพยายามต่อขึ้นมาใหม่ในรุ่นลูกและเรื่องนี้ยังไม่มีใครในบ้านนั้นออกมายืนยันหรอกนะฮะว่าคนในรูปคือใครเอาไว้ให้มีคนถามน้องตรงๆเมื่อไหร่ค่อยว่ากันอีกทีมาที่เรื่องเสียงกันบ้างอีกจุดที่ครีเอเตอร์เขาทึ่งคือเสียงร้องประสานที่ดังหนุนอยู่ข้างหลังเขาบอกว่ามันดุดันกว่าที่คิด
แล้วก็ชมกีตาร์สีเหลืองตัวโปรดที่เห็นในคลิปนี้อีกด้วยซึ่งกีตาร์ตัวสำคัญของน้องเนเน่เนี่ยเป็นกีตาร์วินเทจที่แฟนคลับชาวเดนมาร์กส่งมาให้เมื่อ2 ปีก่อนคนไม่รู้จักหน้ากันเลยนะฮะแต่ดูคลิปแล้วอยากให้นี่คือของขวัญที่มาจากอินเทอร์เน็ตล้วนๆส่วนเรื่องเสียงประสานอันนี้ผมอยากให้ฟังดีๆเพราะมันคือความต่างระหว่างคำว่าร้อง cover กับทำเพลง cover คนทั่วไปที่ทำคลิป cover ส่วนใหญ่จะโหลดดนตรีสำเร็จรูปมาจากในเน็ตแล้วร้องทับลงไปจบแต่ในคลิปแบบที่บ้านนี้ทำมันแปลว่าต้องอัดกีตาร์เองอัดเสียงร้องลักเองแล้วอัดเสียงประสานซ้อนทับอีกหลายชั้นร้องทีละรอบแล้วเอามาวางซ้อนกันฟังดูง่ายนะฮะแต่มันไม่ง่ายเลยเพราะเสียงคนเราไม่มีทางร้องซ้ำได้เป๊ะ2 รอบถ้าจังหวะเคลื่อนแค่เสี้ยววินาทีหรือเสียงสูงต่ำเพี้ยนไปนิดเดียว10 ชั้นที่ซ้อนกันมันจะกลายเป็นเสียงขุ่นๆมัวๆฟังไม่รู้เรื่องเหมือนคน10 คนพูดคำเดียวกันแต่ไม่พร้อมกันกลายเป็นเสียงอื้ออึ่งแทนสิ่งที่ต้องทำคือต้องคุมทุกเทคให้เท่ากันแล้วเกลี่ยเสียงกระจายซ้ายขวาให้ได้ที่ซึ่งอันนี้เป็นงานของคนคุมเสียงในห้องอัดไม่ใช่งานของนักร้องนะแล้วครอบครัวนี้ทำเองที่บ้านไม่มีโปรดิวเซอร์มืออาชีพมานั่งคุมให้อัดเองตัดต่อเองทำภาพสลับไปมาระหว่างท่อนยืนกับท่อนนั่งเองสรุปไม่ง่ายคือสิ่งที่ฝรั่งชมว่าผลิตออกมาดีเนี่ยมันคือฝีมือของคนกลุ่มเล็กๆในบ้านหลังหนึ่งที่ภูเก็ตทีนี้มาถึงคำถามที่ผมเชื่อว่าหลายคนสงสัยทำไมช่องเล็กแค่1,000 กว่าวิวถึงมานั่งดูคลิปที่อัดไว้ตั้งนานแล้วมันมีลำดับของมันอยู่ครับตั้งแต่คลิปออดิชั่นเพลงซอมบี้ออกอากาศเมื่อวันที่7 กรกฎาคมแล้วยอดวิวรวมข้ามแพลตฟอร์มพุ่งไป200 กว่าล้านช่องรีแอคชั่นทั่วโลกก็แห่กันมาทำคลิปแต่ของที่มีให้ทำมันมีแค่2 ชิ้นคือคลิปออดิชั่นกับคลิปรอบต่อมาที่เล่นเพลงของวง Muse ทำกัน2 รอบก็หมดของพอหมดของปุ๊บทุกคนก็เลี้ยวเข้าช่อง YouTube ของน้องเนเน่ที่เปิดมาตั้งแต่ต้นปี 2020 ข้างในมีคลิปเป็นร้อยเป็นพันตั้งแต่ตอนตัวเล็กนิดเดียวโกดังที่เปิดทิ้งไว้หลายปีจู่ๆมีคนมามุงเต็มหน้าประตูช่วงแรกๆฝรั่งขุดคลิปกีตาร์เร็วๆก่อนแล้วค่อยขยับมาขุดคลิปเสียงร้องจนตอนนี้ลามมาถึงคลิปเพลงป๊อปที่แปลงเป็นเมทัลแล้วนะฮะซึ่งเป็นชั้นที่ลึกลงไปอีกและช่อง Just to React ที่พูดถึงวันนี้ถึงขั้นทำเพลย์ลิสต์รวมคลิปของน้องเนเน่ไว้เป็นชุดเลยแล้วมันมีอีกเรื่องที่โผล่มาพร้อมกับกระแสนี้คือของปลอมครับเมื่อวันที่ 22 กรกฎาคมทางน้องเนเน่ต้องออกมาโพสต์เตือนเองว่ามีคนเอารูปไปทำเสื้อขายหลายร้านโดยไม่ได้ขออนุญาตแล้ววอนให้คนที่อยากสนับสนุนซื้อผ่านช่องทางการเท่านั้นของที่ขายนอกเพจกับนอกเว็บไซต์ไม่ใช่ของที่ได้รับอนุญาตนี่เลยครับคนยังไม่ทันได้ตังค์จากเวทีเลยมีคนไปพิมพ์เสื้อขายก่อนแล้วครีเอเตอร์ต่างชาติหลายรายเลยพูดกันในคลิปว่าถ้าจะอุดหนุนของแท้จากเจ้าตัวนะส่วนเรื่องเงินเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะคิดว่าคลิปเก่าที่มีคนแห่มาดูย้อนหลังเป็นล้านวิวน่าจะกลายเป็นเงินก้อนโตอันนี้ต้องเข้าใจกติกากันหน่อยฮะเพลง cover YouTube มีระบบตรวจจับอัตโนมัติพอเจอเป็นว่าทำนองของคนอื่นรายได้โฆษณาส่วนของทำนองกับเนื้อร้องมันจะไหลกลับไปหาเจ้าของเพลงต้นฉบับไม่ได้ตกที่คน cover ทั้งหมดอยากได้สิทธิ์ถูกต้องก็ต้องไปซื้อใบอนุญาตซึ่งมีบริการที่คิดราว$15ต่อเพลงตกราว500 บาทครับพูดง่ายๆก็คือครั้งคลิป cover เป็นล้านวิวเนี่ยไม่ได้แปลว่าเป็นเงินล้านในกระเป๋ามันเป็นเหมือนแฟ้มผลงานมากกว่าของที่ทำเงินจริงๆคือเพลงที่แต่งเองซึ่งน้องเนเน่ปล่อยซิงเกิลแรกชื่อ Real Verse ไปแล้วในปีนี้กับของที่ระลึกที่ขายเองกับงานแสดงนั่นแหละคือ3ทางที่จับต้องได้และภาพใหญ่ของบ้านเราเป็นยังไงก็มีทั้งข่าวดีข่าวไม่ดีปนกันนะฮะฝั่งนโยบายมีการดันเรื่องพลังทางวัฒนธรรมงบก้อนนี้ปีนี้ตั้งไว้ราว 4,000 ล้านบาทเพิ่มจากปีก่อนราวเท่าตัวมีโครงการพัฒนาทักษะดนตรีตามพื้นที่ต่างๆปีที่แล้วมีคนเข้าร่วม 1,500 กว่าคนปีนี้ตั้งเป้าไว้ 8,000 คนและจะเพิ่มพื้นที่ให้คนไปเล่นดนตรีเปิดหมวกอย่างถูกกฎหมายอีกไม่น้อยกว่า10 แห่งอันนี้ก็ถือว่าเดินมาถูกทางแต่ผมสังเกตอย่างหนึ่งนะครับเส้นทางของน้องเนเน่เนี่ยแทบไม่ได้ผ่านระบบพวกนี้เลยสักขั้นเรียนกีตาร์เพราะวิชาอื่นเต็มแกะเพลงเองจากคลิปในเน็ตฝึกสนามจริงที่ตลาดนัดอัดคลิปเองที่บ้านแล้วก็ไปสมัครเวทีต่างประเทศเองทั้งเส้นทางแทบไม่มีคำว่าเวทีประกวดในประเทศหรือทุนสนับสนุนอยู่ในนั้นเลยอ้าวถ้าอย่างนั้นมันแปลว่าอะไรมันแปลว่าเด็กแบบนี้เกิดขึ้นได้เพราะอินเทอร์เน็ตกับครอบครัวที่ไม่ยอมแพ้ไม่ได้เกิดเพราะระบบซึ่งถ้าเราไม่อยากให้เกิดเองแบบฟลุกๆอีก10 ปีต่อคนระบบก็ต้องขยับมารับให้ทันเอาละครับกลับมาที่หมุดใกล้ตัวที่สุดคลิปเก่าจะถูกขุดอีกกี่คลิปก็แล้วแต่ของจริงมันวัดกันคืนวันอังคารที่25 สิงหาคม 2 ทุ่มตามเวลาฝั่งอเมริกาตรงกับเช้าวันพุธบ้านเรา 7 โมงแพลงที่จะเล่นน้องยังอุบไว้ยังไม่ยอมบอกใครถ้าถึงเช้าวันนั้นแล้วเสียงที่ออกมาจากเวทีพาซาดีนายยังหนักแน่นเท่ากับเสียงในห้องเล็กๆที่ภูเก็ตคำถามว่าเด็กคนนี้ของจริงหรือของกระแสมันก็ตอบตัวเองอยู่ในนั้นแล้ว